สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเข้าพ้นงานดีเพ้นท์นะครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับคือน้องของผมแต่ไม่ใช่แขกรับเชิญนะครับเขาคือน้องของผมเองอยู่ตรงเนี้ยครับจะมาวาดรูปแข่งกันนะครับผมเดี๋ยวผมเข้าเพ้นท์ให้น้องก่อนเดี๋ยวผมจะโชว์ว่าเข้าเพ้นท์ยังไงในคอมพิวเตอร์ของผมนะครับกด2 ครั้งมันจะเด้งเข้ามาเลยนะครับ ช้าหน่อยลูกไปเข้าเพ้นท์เครื่องนู้นใหม่ อันนี้ก็เข้าเหมือนกันนะคะนี่เพ้นกดบางเครื่องมันจะจอเล็กนะคะ มันก็ทำง่ายๆนะ พอมันขึ้นลูกศรแบบนี้ใช่ไหมก็ดึงจึ๊บมันก็ดึงเลยนะครับ โอเคน้องจะวาดอะไรก็วาดเดี๋ยวมาแข่งกันนะครับ ส่วนผมจะวาดพลุนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าน้องจะวาดอะไรถามเลยครับ จะวาดอะไรครับวาดพลุเหมือนผมนะครับแล้วผมจะสอนวิธีวาดพลุนะครับ กดไปที่สเปรย์เอาสีเหลืองแล้วก็วาดไม่ต้องเอาตามสีผมก็ได้นะครับ แล้วก็ไปที่สีอะไรก็ได้แต่ผมจะเอาสีฟ้านะครับน้องผมก็ทำสวยเหมือนกันดูสิครับแก้สีฟ้าอยู่ไหนแต่ผมก็ไปหาเทคนิคมาจากไหนรู้ไหมครับ ผมคิดเองครับ แล้วก็ถ้าลงสีดำนะครับ มันจะไม่สวยอ่ะที่เสร็จแล้วใช่ไหมก็กดลงสีอันนี้ครับ แล้วก็กดสีดำมันก็จะขึ้นถังสีใช่ไหมแล้วก็กดลงไปเลยมันก็เป็นพลุแบบนี้นะครับผมสวยไหมคะแต่ดูน้องของผมยังวาดไม่เสร็จดูน้องของผมเองก่อนนะครับเราจะพูดอะไรพูดได้นะครับอ๋อน้องผมวาดสีม่วงๆนะครับน้องผมวาดพลุเป็นเหมือนกันนะครับเนี่ยสีดำโอเคน้องผมยังไม่ค่อยเก่งเรื่องสีเท่าไหร่นะครับนี่ไงน้องทำแบบนี้พอแล้วอันน่ะเอานี่ครับเปลี่ยนอันแล้วมันจะเป็นแบบนี้ครับสวยเปล่าของน้องเรากับใครสวยกว่าครับเอายืนหน้าผลงานตัวเองแล้วหันหน้ามาทางนี้ค่ะนี่ครับคือน้องแกรนหันหน้ามาทางนี้